นทางเข้า 12 ประเทศไม่ต้องตรวจโควิดเปิดรับนักท่องเที่ยวช่วงนี้ก็มีหลายประเทศนะคะที่มีการลดมาตรการการเข้าประเทศโดยไม่ต้องกักตัวอย่างเช่นเกาหลีใต้ที่อยู่ใกล้ๆบ้านเราก็สามารถเข้าประเทศได้โดยไม่ต้องกักตัว7วันแต่ต้องฉีดวัคซีนให้ครบและก็ต้องลงทะเบียนในเว็บไซต์หรือว่าประเทศสิงคโปร์ก็อนุญาตให้เข้าประเทศได้ไม่ต้องกักตัวแต่ก็ต้องมีผลตรวจโควิดก่อนออกจากประเทศและก็ต้องฉีดวัคซีนให้ครบแล้วก็ยังมีอีกหลายประเทศนะคะที่สุดา Channel ได้ทำเป็นวิดีโอไว้ตามลิงก์ข้างบนหน้าจอนี้นะคะเป็นคลิปเกี่ยวกับ20ประเทศเดินทางเข้าประเทศโดยไม่ต้องกักตัวนะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเทศที่มีการยกเลิกการตรวจโควิดก่อนที่จะเข้าประเทศล่าสุดนี้มีอยู่12ประเทศนะคะแล้วเราก็คอยติดตามว่าจะมีประเทศไหนที่ทยอยยกเลิกมาตรการนี้อีกบ้างประเทศแรกก็คือประเทศเดนมาร์กประเทศที่2ประเทศฟินแลนด์เริ่มวันที่1กุมภาพันธ์สำหรับประเทศในสหภาพยุโรปจะเริ่มวันที่10เมษายนประเทศสหรัฐอาณาจักรเริ่มวันที่11กุมภาพันธ์นะคะประเทศฝรั่งเศสเริ่มวันที่12กุมภาพันธ์ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เริ่มวันที่17กุมภาพันธ์ UAE เริ่มวันที่1มีนาคมเยอรมันเริ่มวันที่3มีนาคมซาอุดิอาระเบียเริ่ม5มีนาคมไอร์แลนด์เริ่ม6มีนาคมออสเตรเลียเริ่ม7มีนาคมสวีเดนเริ่มวันที่9กุมภาพันธ์สำหรับในประเทศสหภาพยุโรปเริ่มวันที่31มีนาคมและประเทศที่12ก็คือประเทศไทยนะคะซึ่งสบคเห็นชอบให้ผ่อนคลายมาตรการผู้ที่เดินทางเข้าประเทศไทยเริ่มตั้งแต่วันที่1เมษายน2565ซึ่งก็พอจะสรุปได้ก็คือก่อนจะเดินทางเข้าไทยยกเลิกการตรวจ RT-PCR ก่อนเดินทางทุกกลุ่มเมื่อมาถึงไทยกรณี Test and Go และ Sandbox ตรวจ RT-PCR วันแรกที่มาถึงไทยและ Self ATK ในวันที่5กรณีควอรันทีนกักตัว5วันและตรวจ RT-PCR ในวันที่4ถึงวันที่5กรณีผู้ควบคุมยานพาหนะที่ไม่มีปฏิบัติการในไทยกักตัว5วันและตรวจ Self ATK ในวันที่5ประกันสุขภาพยังคงไว้ที่ $20,000 สหรัฐเหมือนเดิมนะคะรวมทั้งสบคก็ได้เห็นชอบให้เปิดรับผู้ที่เดินทางเข้าประเทศไทยในระยะเดือนเมษายนและพฤษภาคมด้วยก็คือด่านทางบกวันที่1เมษายนเปิดเพิ่มจังหวัดสตูลระยะถัดไปเดือนพฤษภาคมเปิดเพิ่มจังหวัดยะลานราธิวาสปัตตานีและทุกจังหวัดที่มีความพร้อมการประเมินท่าเรือในวันที่1เมษายนเปิดเพิ่มท่าเรือในจังหวัดสุราษฎร์ธานีระยะถัดไปเดือนพฤษภาคมเปิดเพิ่มท่าเรือในจังหวัดกระบี่และทุกท่าเรือที่มีความพร้อมตามการประเมินท่าเรือวันที่1เมษายนเปิดเพิ่มเรือของหน่วยงานราชการในประเทศไทยลูกเรือสัญชาติไทยบนเรือสินค้าระยะถัดไปเดือนพฤษภาคมเปิดเพิ่มเรือสำราญขนาดใหญ่เรือทั่วไปเรือของหน่วยงานราชการในต่างประเทศสนามบินวันที่1เมษายนเปิดเพิ่มสนามบินหาดใหญ่ระยะถัดไปเดือนพฤษภาคมทุกสนามบินที่มีความพร้อมตามการประเมินและนี่ก็เป็นสรุปมาตรการที่สบคเพิ่งจะประกาศเมื่อวันที่1เมษายนที่ผ่านมานะคะแล้วก็รายชื่อประเทศที่เปิดให้เข้าประเทศโดยที่ไม่ต้องมีผลโควิดก่อนที่จะขึ้นเครื่อง